ค่ะน้องรอบค่ะน้องจุ๊บจุ๊บเลยเล็งให้ดีแล้วก็ยิงเลยลูกแรกแต่เดี๋ยวไม่1 2 3ยิงไหนแต่ลูกโป่งแล้วเลยยิงไม่ถูกสักลูกเดียวยิงลัดช่องกลางเอาเล็งเลยยิงลูกต่อไปทายกันดีกว่าว่าแตกหรือไม่แตกหรือไม่คะแตกไหมต่อไปเอาสีอะไรดีสีอะไรสีแมวต่อไปเอาสีเขียวดีกว่าเลยว่าจะแตกหรือไม่สีเขียว